สวัสดีทุกท่านนะครับกับผมนัดจาก Ideal Group Channel ครับทุกวันนี้นะครับหลายภาคการขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์เรือรถไฟฟ้าหรือรถเมล์นะครับต่างก็เริ่มที่จะมีการปรับตัวให้สามารถใช้พลังงานสะอาดเป็นเชื้อเพลิงมากขึ้นแล้วแต่เชื้อเพลิงสะอาดสำหรับเครื่องบินหรืออากาศยานกลับยังไม่ได้ถูกพูดถึงมากนักครับแต่ล่าสุดนะครับก็เริ่มมีการศึกษาวิจัยและพัฒนารวมถึงนโยบายจากหลากหลายประเทศให้เห็นกันมากขึ้นซึ่งก็รวมไปถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มปตท.บริษัทพลังงานแห่งชาตินะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยครับวันนี้กับผมนัดจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับพลังงาน SAF Sustainable Aviation Fuel นะครับหรือเชื้อเพลิงพลังงานสะอาดสำหรับอากาศยานนั่นเองครับก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Ideal Group นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันครับ Sustainable Aviation Fuel หรือเชื้อเพลิงอากาศยานนะครับแบบยั่งยืนคือเชื้อเพลิงที่ผลิตจากวัตถุดิบชีวมวลที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดย Sustainable Aviation Fuel นั้นนะครับจะผลิตจากวัตถุดิบชีวมวลแทนวัตถุดิบเดิมอย่างเช่นฟอสซิลที่เราใช้กันในปัจจุบันครับโดยวัตถุดิบชีวมวลจะถูกนำไปทำปฏิกิริยาเคมีให้กลายเป็นสารตั้งต้นเพื่อนำไปผลิตเป็นเชื้อเพลิงอากาศยานซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทสารตั้งต้นได้เป็น 4 กลุ่มหลักๆ ดังนี้ครับได้แก่กลุ่มน้ำมันกลุ่มน้ำตาลกลุ่มแอลกอฮอล์และกลุ่มก๊าซครับยกตัวอย่างเช่นวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนะครับเช่นซังข้าวโพดเศษไม้เศษหญ้าฟางข้าวหรือพืชผลที่เพาะปลูกในประเทศครับเช่นเมล็ดปาล์มมันสับปะหลังอ้อยข้าวโพดรวมไปถึงของเสียอย่างน้ำมันพืชใช้แล้วเป็นต้นครับวัตถุดิบเหล่านี้นะครับสามารถเลือกแปลเป็นสารตั้งต้นได้หลายเส้นทางอีกทั้งวัตถุดิบเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประเทศไทยผลิตและส่งออกกันอยู่แล้วครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้จากภาคธุรกิจหลักของประเทศไทยอย่างภาคการเกษตรและปศุสัตว์และแน่นอนว่าหากเราหันมาผลิตเชื้อเพลิงจากชีวมวลขั้นตอนในการผลิตเชื้อเพลิงแบบที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันซึ่งก็คือการหาน้ำมันดิบการนำไปกลั่นเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานก็จะลดลงตามไปด้วยครับแล้วหากว่าเราหันมาใช้เชื้อเพลิงจากชีวมวลเราจะปล่อยมลพิษลดลงเท่าไหร่อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับจากการศึกษาพบว่าการใช้เชื้อเพลิงชีวมวลแทนฟอสซิลนั้นหากทำได้สำเร็จนะครับก็จะช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่สิ่งแวดล้อมลงได้มากถึง 80% กันเลยทีเดียวครับในขณะเดียวกันการนำเชื้อเพลิงชีวมวลตัวนี้นะครับไปใช้จะเป็นในลักษณะเดียวกันกับน้ำมันฟอสซิลผสมแอลกอฮอล์ยกตัวอย่างเช่นน้ำมัน E20 E85 B7 และ B20 ในบ้านเราที่คุ้นเคยกันนี่แหละครับโดยที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใดๆปัจจุบันนั้นความต้องการ Sustainable Aviation Fuel ตัวนี้นะครับมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในแถบประเทศฝั่งยุโรปสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นครับที่หน่วยงานรัฐบาลต่างผลักดันให้ทั้งผลิตและใช้เชื้อเพลิงตัวนี้ให้มากยิ่งขึ้นครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างประเทศที่เริ่มมีมาตรการบังคับใช้อย่างเข้มงวดกันนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศฝรั่งเศสครับที่บังคับให้ทุกเที่ยวบินที่ออกจากประเทศต้องใช้ Sustainable Aviation Fuel ตัวนี้นะครับอย่างต่ำ 1% ของการใช้เชื้อเพลิงอากาศยานในปี 2022 ครับและจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มมากขึ้นถึง 50% ภายในปีคศ 2050 นี้ครับในภาพที่ใหญ่กว่านั้นนะครับสมาคมขนส่งทางอากาศยานระหว่างประเทศหรือ IATA ก็ได้ประกาศเป้าหมายลดการปล่อยมลพิษนะครับภายในปี 2050 ซึ่งเป้าหมายหลักๆของสมาคมก็คือการนำ Sustainable Aviation Fuel ตัวนี้นะครับมาใช้แล้วปัจจุบันคำถามครับเราผลิตได้มากถึงเท่าไหร่แล้วในปี 2021 นะครับโลกของเราก็มีการผลิตได้ยัง100 ล้านลิตรต่อปีครับผม
แต่ IATA นะครับตั้งเป้าหมายการใช้ Sustainable Aviation Fuel ในปี 2025 ให้ได้ถึง 8,000 ล้านลิตรต่อปีครับในขณะเดียวกันก็มีเป้าหมายจะเพิ่มขึ้นเป็น 450,000 ล้านลิตรต่อปีภายในปีคศ 2050 ครับแปลว่ากำลังการผลิตจำเป็นจะต้องเพิ่มขึ้นในอัตราเร่งเพื่อรองรับปริมาณการใช้พลังงานหรือในอีกความหมายหนึ่งก็คือธุรกิจกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ในระยะยาวครับผมนัดจาก Ideal Group Channel นะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปของเราอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ